สิ่งพื้นฐานที่ไอดอลทุกคนต้องทำได้นั่นคือการร้องและการเต้นถ่ายทอดบทเพลงและสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆแต่สำหรับบางคนพวกเขาก็สามารถเป็นได้มากกว่านั้นพวกเขาสามารถที่จะกำหนดทิศทางวงและสร้างผลงานเพลงของตัวเองออกมาได้ซึ่งโดยปกติหน้าที่เหล่านั้นก็คือหน้าที่ของโปรดิวเซอร์ทำให้ไอดอลมากความสามารถเหล่านี้จึงถูกเรียกในนิยามว่าไอดอลโปรดิวเซอร์นั่นเองซึ่งในการโปรดิวซ์เพลงแบบนี้มันก็กินเวลานานที่ทำให้อาจจะเหนื่อยล้ากันได้ง่ายๆถ้ามีอะไรอร่อยรสชาติมีสีสันและวิธีการกินที่หลากหลายก็อาจจะทำให้ไอเดียการทำเพลงของพวกเขาดีขึ้นซึ่งมันก็ทำให้ผมนึกถึงสปอนเซอร์ในวันนี้ขอแนะนำเมจิมิลเชคที่มาพร้อมกับ2รสชาติคือคุกกี้แอนด์ครีมหอมคุกกี้และสตรอเบอรี่ชีสเค้กหวานน้อยละมุนแค่ชื่อเมจิมิลเชคก็ทำให้ผมอยากไปลองเชคมันๆกับเพลงแดนซ์ป๊อปสนุกๆเลยครับขอแนะนำให้ลองเชคแรงๆสัก20ครั้งเมื่อเปิดฝามาก็จะได้ฟองเนียนนุ่มสำหรับใครที่ชอบดื่มฟองนมมันก็คงจะเป็นประสบการณ์ใหม่เลยทีเดียวหาซื้อได้แล้วตาม 7-Eleven ในราคา25 บาทเท่านั้นครับเอาล่ะในทัมส์พิกอัพวันนี้เราจะมาดูถึงบรรดาไอดอลโปรดิวเซอร์ที่น่าสนใจและมีผลงานที่น่าจดจำประดับวงการนี้กันครับก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้รบกวนกดปุ่ม Subscribe เพื่อให้กำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับหลายคนอาจจะแปลกใจถ้าได้รู้ว่าค่ายอย่าง Cube Entertainment มีศิลปินหลายคนที่รับตำแหน่งโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงของวงตั้งแต่รุ่นเก่าอย่าง Beast และ 4 Minute แต่ถ้าพูดถึงศิลปินในค่ายปัจจุบันก็จะมีชื่อเด่นๆออกมาทั้งหมด3คนด้วยกันคนแรกคืออิมฮยอนชิกจาก B2B ที่เริ่มเขียนเพลงให้กับวงตั้งแต่มินิอัลบั้มชุดที่3 Thriller และยังทำเพลงให้กับวงมาโดยตลอดรวมไปถึงศิลปินจากค่ายคิวคนอื่นๆและผลงานโซโล่ของตัวเองอีกด้วยแต่ผลงานที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คืออัลบั้มเต็มชุดที่2ของวง Brother Act ที่เขาได้รับผิดชอบเพลงส่วนใหญ่ในอัลบั้มรวมไปถึงเพลงไตเติ้ลระดับตำนานของวงอย่าง Missing Youซึ่งหลังจากนั้นมาเขาก็ยังสร้างเพลงที่โด่งดังให้กับ B2B อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นซึ่งการที่เราได้เห็นเขาโปรดิวซ์เพลงในช่วงแรกๆตั้งแต่ B-side จนมาเป็นเพลงไตเติ้ลแบบปัจจุบันนั้นก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการอันยอดเยี่ยมของเขาได้เป็นอย่างดีครับคนต่อมาคือฮุยจากเพนตากอนอาจจะเพราะประสบการณ์มากมายของเขาทั้งการที่เคยอยู่ค่ายใหญ่และเคยแข่งขันรายการ Survival ต่างๆมากมายก่อนที่จะมาอยู่ที่ค่ายคิวทำให้ E-Hotech ผู้นี้มีประสบการณ์ทางด้านดนตรีครบสมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วเขากลายมาเป็นหัวใจหลักของเพนตากอนและสร้างผลงานที่มีชื่อเสียงของวงมากมายได้แก่แต่อีกด้านหนึ่งที่โดดเด่นของฮุยก็คือผลงานนอกวงโดยเฉพาะการที่เขาได้มีส่วนร่วมในการโปรดิวซ์เพลงให้กับรายการ Produce 101 Season 2 รวมถึงวงที่เกิดจากรายการหลังจากนั้นอย่างซึ่งจากความสำเร็จสุดๆของเพลงเหล่านี้เองก็ทำให้ฮุยกลายเป็นโปรดิวเซอร์เนื้อหอมที่มีศิลปินไอดอลต่างๆติดต่อเขาเข้ามาอย่างมากมายซึ่งเขาก็มีส่วนสำคัญในการสร้างผลงานให้กับศิลปินหน้าใหม่เหล่านั้นได้แก่ณช่วงเวลาที่ทำวิดีโอตัวนี้อยู่ฮุยยังติดภารกิจรับใช้ชาติก็มารอผลงานอันตื่นเต้นใหม่ๆของเขากันได้เลยครับคนสุดท้ายจากค่ายกล่องฟ้านี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นโปรดิวเซอร์ที่มาแรงที่สุดในวงการ K-POP ยุคปัจจุบันจอห์นโซยอนเรียกได้ว่าเป็นเด็กอัจฉริยะที่เรียกได้ว่าคิวโชคดีมากๆที่ได้เธอมาเป็นศิลปินในค่ายเด็กสาวผู้มีบิ๊กแบงเป็นไอดอลและลองทำทุกอย่างตั้งแต่เล็กไม่ว่าจะเป็นการร้องเต้นแรปนั่นจึงทำให้หลังจากเธอได้กลายมาเป็นเด็กฝึกของคิวเธอจึงมีความสนใจในด้านการทำเพลงอย่างมากแต่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักก่อนที่ในที่สุดจะได้กลายมาเป็นเด็กฝึกหญิงคนแรกของคิวที่ได้เรียนทำเพลงในค่ายซึ่งมันก็ไม่ผิดหวังเลยเธอได้สร้างผลงานเทพๆให้กับค่ายไว้มากมายยกตัวอย่างเช่นซึ่งด้วยอิทธิพลของเธอนี้เองก็เริ่มทำให้เมมเบอร์ไอดอลคนอื่นๆอย่างอูกีและมินนี่เริ่มได้มีโอกาสทำเพลงตามกันมา
มันจึงไม่แปลกที่ตอนนี้หลายคนจะมองว่าเธอไม่ใช่หัวใจหลักของไอดอลเท่านั้นแต่เป็นหัวใจสำคัญของค่ายคิวเอนเตอร์เทนเมนต์ในปัจจุบันเลยทีเดียวอีกค่ายหนึ่งที่การจัดการดูจะน่าสงสัยอยู่บ้างแต่กลับมีบุคลากรคุณภาพอย่างมากมายนั่นคือ Predis Entertainment จากวง After School ช่วงแรกที่ให้เมมเบอร์ได้มีส่วนในการแต่งเพลงมาสู่ Nu S ที่ค่อยๆปั้นเบคโฮจนกลายเป็นโปรดิวเซอร์สร้างผลงานคุณภาพมากมายหรือแม้แต่อดีตสมาชิกวงโกรกรุ๊ปที่อายุไม่ยาวอย่างพริสตินก็มีซึงยอนหรือแชนนอนที่ยังสร้างผลงานใหม่ๆให้กับศิลปินในวงการมาจนถึงปัจจุบันซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็พัฒนามาได้เพราะการร่วมมือกับบุคลากรระดับเทพของค่ายอย่างบอมจูที่นอกจากจะเป็นศิลปินในค่ายแล้วยังเป็นโปรดิวเซอร์ชั้นนำของวงการซึ่งอีกหนึ่งคนที่ทำงานใกล้ชิดกับบอมจูมาตั้งแต่ช่วงเดบิวต์นั่นคืออูจีจาก17ที่มีพื้นฐานด้านดนตรีมาตั้งแต่เล็กๆมันจึงทำให้เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วเขาได้สร้างผลงานเด่นๆมากมายโดยเฉพาะกับศิลปินของ Predis ได้แก่แต่อีกหนึ่งเพลงที่ผมเคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นคือโซนากิหรือดาวพัวของ IOI ที่เป็นหนึ่งในเพลง K-POP ที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลทั้งท่วงทำนองคำร้องที่ไพเราะและสะเทือนใจก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานระดับมาสเตอร์พีซของเขาโดยแท้จริงครับจากค่ายระดับกลางมาสู่ค่ายใหญ่กันบ้างเริ่มกันที่ค่ายที่ขึ้นชื่อว่ามีโปรดิวเซอร์มือทองมากที่สุดอย่าง YG Entertainment ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นศิลปินในค่ายมาก่อนทั้งนั้นเช่นเท็ดดี้ที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของค่ายหรือ G Dragon ที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นหลังหลายๆคนนั่นจึงทำให้ศิลปินรุ่นต่อมาของ YG ทั้ง Winner และ Icon เต็มไปด้วยโปรดิวเซอร์ยอดฝีมือมากมายซึ่งหลักๆก็คือมิโนยูนฮุนนี่ BI และบ๊อบบี้โดยผลงานที่ทุกคนรู้จักกันดีก็มีดังต่อไปนี้แต่ก็ไม่ใช่แค่2วงที่กล่าวมาเท่านั้นเพราะวงไอดอลเจเนอเรชันที่4ของค่ายอย่าง Treasure ก็หัดโปรดิวซ์เพลงกันเองตั้งแต่ก่อนเดบิวต์เลยทีเดียวซึ่งคนที่โดดเด่นมากๆก็คือบางเยดัมที่ทำเพลงให้กับศิลปินรุ่นพี่มาแล้วนอกจากนี้เขาฮยอนซอกโยชิและฮารุโตะยังอยู่เบื้องหลังเพลงหน้าบีที่ดังที่สุดเพลงหนึ่งในปี 2022 อย่างดาราลีกด้วยเรียกได้ว่าต่อจากนี้เราคงจะได้เห็นผลงานของพวกเขากับเพลงหลักๆของ Treasure มากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับค่ายต่อมาคือ JYP Entertainment ซึ่งจะแตกต่างจาก YG เสียหน่อยตรงที่ผลงานช่วงแรกส่วนใหญ่จะเป็นฝีมือของพาร์คจินยองและทีมของเขาก่อนที่จะเริ่มเปิดโอกาสให้ศิลปินแต่ละคนได้มีส่วนร่วมในการทำเพลงมากขึ้นนั่นคือการเขียนเนื้อเพลงและพัฒนาผู้คนเหล่านั้นจนเริ่มสามารถทำเพลงเองได้ตัวอย่างเช่นเยอึนจาก Wonder Girls จุนเคจาก 2PM และ JB จาก GOT7 แต่ฝั่งด้านของการโปรดิวซ์ใน JYP ก็มาโดดเด่นสุดๆในยุคปัจจุบันนั่นคือทรีราชาประกอบไปด้วยบังชานชังบินและฮันจาก Stray Kidsที่จับกลุ่มทำเพลงกันมาตั้งแต่สมัยก่อนเดบิวต์และทำให้พวกเขากลายเป็นศิลปินไอดอลกลุ่มแรกที่พาร์คจินยองมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยน้อยมากๆโดยตั้งแต่ Ghost Menu เป็นต้นมาเขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปช่วยโปรดิวซ์อัลบั้มให้กับ Stray Kids อีกเพราะแค่ราชา3คนนี้มันก็เพียงพอแล้วนั่นเองค่ายใหญ่อีกค่ายนั่นคือ Big Hit Entertainment กับบังทันโซยอนดันซึ่งผมได้เคยเล่าไปแล้วก่อนหน้านี้ในไทม์ซับของ BTS ว่าโปรดิวเซอร์หลักของวงก็คือ P-Dog ซึ่งยังทำผลงานหลักๆให้กับบังทันมาจนถึงปัจจุบันแต่สมาชิกวงเองก็ได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือในการโปรดิวซ์ขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งคนที่โดดเด่นที่สุดในด้านนี้ก็คือชูก้าที่นอกจากจะมีผลงานวงแล้วผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวของเขาอากัสดีก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน
รวมไปถึงผลงานที่เขาทำให้กับศิลปินที่มีชื่อเสียงคนอื่นๆมากมายอีกด้วยมาที่ค่ายใหญ่ค่ายสุดท้ายนั่นคือ SM Entertainment ที่ตลอดมาจนถึงปัจจุบันก็มักจะใช้บริการโปรดิวเซอร์ใหญ่เพียงแค่2คนนั่นคือยูยองจินและเคนจิซึ่งก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่มีผลงานระดับท็อปของวงการและยังคงสร้างผลงานที่แปลกใหม่ล้ำสมัยได้อยู่เรื่อยๆจนดูเหมือนว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ศิลปินของค่ายมาทำงานโปรดิวซ์เพลงของตัวเองแต่ก็มีชายคนหนึ่งที่พิสูจน์ให้ SM เห็นแล้วว่าเขาคืออัจฉริยะที่สมควรจะได้ทำงานในส่วนนี้นั่นคือจงฮยอนจาก SHINee ที่มีส่วนร่วมการทำเพลงมาตั้งแต่อัลบั้ม Juliet แต่นอกจากงานที่ทำให้กับ SHINee แล้วเขายังมีผลงานโดดเด่นทั้งงานโซโล่ของตัวเองและกับศิลปินคนอื่นมากมายตัวอย่างเช่นซึ่งการที่จงฮยอนได้เปิดประตูให้กับไอดอลโปรดิวเซอร์ในค่ายนี้เองก็ทำให้ไอดอลยุคใหม่หลายคนในค่ายนี้ได้มีโอกาสทำเพลงมากขึ้นทั้งแทยงมาร์คและเยริเป็นต้นพูดถึงค่ายใหญ่มามากแล้วก็ขอกลับมาที่ค่ายเล็กกันบ้างยังมีไอดอลอีก2คนที่มีผลงานดีๆที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือแอลลีจาก EXID ที่ตั้งแต่ก่อนเธอจะเป็น EXID เธอได้มีส่วนร่วมในการเขียนเพลงที่ดังระดับสุดยอดของวงการอย่าง Troublemaker มาแล้วซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้สร้างผลงานดังๆให้กับ EXID มากมายแต่ผลงานของศิลปินอื่นที่เธอมีส่วนร่วมก็น่าจับตามองไม่แพ้กันและในปัจจุบันเธอและชินซดองไทเกอร์ก็กำลังเป็นโปรดิวเซอร์หลักให้กับวงน้องใหม่อย่าง Try B อยู่ก็มาคอยเอาใจช่วยรอติดตามผลงานใหม่ๆของเธอกันเยอะๆนะครับอีกหนึ่งศิลปินที่เรียกได้ว่าอาจจะอันเดอร์เรทที่สุดคนหนึ่งในวงการเขาคือโจซึงยอนจาก Unique และอดีตสมาชิก X1 ที่ฉายแววการทำเพลงมาตั้งแต่สมัยยังทำกิจกรรมวงอยู่ก่อนที่จะเริ่มทำเพลงให้กับผลงานเดี่ยวของตัวเองอย่าง Lucy และ Uju รวมไปถึงงานเพลงรายการออดิชั่นอย่าง The Unit หรือแม้แต่เพลงธีมของรายการ Survival ฝั่งจีนอย่างรายการ Idol Producerและแน่นอนว่าตอนที่เขาไปแข่งรายการ Produce X101 เขาก็ใช้เพลงที่ตัวเอง Produce ในการออดิชั่นรอบแรกเรียกได้ว่าชายมากความสามารถคนนี้ผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วในปัจจุบันเขาได้กลับมาโฟกัสที่งานกิจกรรมโซโล่ของตัวเองอีกครั้งยังคงรอคอยผลงานใหม่ๆอันน่าตื่นเต้นของเขาอยู่นะครับก็จบกันไปแล้วกับบรรดาไอดอลโปรดิวเซอร์ที่ผมอยากกล่าวถึงถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีไอดอลโปรดิวเซอร์คนอื่นๆที่ไม่อยู่ในนี้ก็มาคอมเมนต์ถึงพวกเขาและผลงานตัวอย่างกันเยอะๆนะครับ